สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำต่างหูค่ะเป็นอีกลายสวยๆค่ะใช้เม็ดขนาด4มิลค่ะสีทองคือ2มิลนะคะแล้วก็มีหยดน้ำข้างละ1เม็ดค่ะคริสตัลของชวา4มิลนะคะลูกปัดญี่ปุ่น2มิลค่ะอะไรต่างหูค่ะทรงหยดน้ำ1เม็ดตัดเอ็นมา1เส้นนะคะเริ่มต้นให้100เม็ดทรงหยดน้ำลงไปก่อนนะคะจากนั้นใส่เม็ดลงมาค่ะแล้วก็สวนไปที่เม็ดใหญ่นะคะมีใส่เล็กใหญ่สลับกันนะคะใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะแล้วก็ใส่ข้างละ4เม็ดค่ะขนาด2มิลค่ะร้อยย้อนไปที่เม็ดแรกนะคะให้มันเรียงกันเป็น4แบบนี้ค่ะฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยย้อนไปที่เม็ดแรกค่ะสอดเอ็นย้อนขึ้นไปนะคะก็จะออกมาเป็นข้างละ4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะต่อไปขวาก็ใส่เม็ดซ้ายก็ใส่เม็ดนะคะส่วนเม็ดเล็กลงมาค่ะซ้ายใส่5เม็ดสวนลงมาค่ะก็จะเป็นวงกลมเล็กๆแบบนี้ค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างตรงเม็ดสีน้ำเงินนะคะและก็สอดเอ็นเพิ่มขึ้นไปค่ะสอดเอ็นไปที่เม็ดสีทองแล้วก็ใส่เม็ดทางขวานะคะใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยไปที่เม็ดสีขาวให้ออกมาเรียงกันแบบนี้ค่ะขวาใส่เม็ดเล็กซ้ายใส่เม็ดใหญ่ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดที่อยู่ข้างๆนะคะเม็ดสีทองเม็ดนี้ค่ะจากนั้นให้ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายนะคะใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะแล้วก็สวนเม็ดทางซ้ายลงมาทุกครั้งที่สวนลงมาฝั่งซ้ายร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะใส่เม็ดลงมาเหมือนเดิมและก็สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะเส้นทางซ้ายก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดเหมือนเดิมค่ะถึงตรงนี้ให้ใส่เม็ดทางซ้ายนะคะแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายค่ะร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีขาวเม็ดแรกนะคะให้เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะจากนั้นใช้เส้นทางซ้ายอีกนะคะร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีทองต่อไปใช้เส้นทางซ้ายอีกค่ะร้อยสอดเอ็นไป3ค่ะ3เม็ดที่กระพริบสีแดงนะคะให้เอ็นมาอยู่แบบนี้นะคะจากนั้นใส่เม็ดทางซ้ายค่ะเล็กใหญ่เล็กแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไป3เม็ดตามที่จุดกระพริบสีแดงเลยค่ะและก็เส้นเดิมนะคะร้อยสอดเอ็นเพิ่มไปอีก2เม็ดค่ะส่วนอีกเส้นหนึ่งร้อยสอดเอ็นมาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดเล็ก1เม็ดใหญ่1มานะคะให้เอ็นมาอยู่เม็ดนี้แบบนี้นะคะต่อไปใส่ข้างละ3เม็ดค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะใช้เส้นทางขวาก่อนนะคะร้อยไปที่เม็ดแรกค่ะให้เรียงกันเป็น3แบบนี้ค่ะเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะจากนั้นใส่ขวา1ซ้าย1และหยิบ1เม็ดมาร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะแล้วก็ขวา2ซ้าย2แล้วก็จับมัดเลยค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะที่เหลือแค่ร้อยเก็บเอ็นนะคะ
ร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาทั้ง2 เส้นให้แน่นๆนะคะแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะใส่อะไหล่ต่างหูค่ะได้แล้วค่ะทำไม่ยากนะคะเป็นต่างหูสวยๆทำใส่เองก็ได้ทำขายก็ได้นะคะเราจะตกแต่งเป็นสีอื่นที่มันสดใสขึ้นก็ได้นะคะใช้สีอะไรแต่งก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรทักแชทเข้ามาได้นะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ